ธรรมกถาครั้งที่สองสติปัฏฐานสติปัฏฐานสูตรเป็นพระสูตรที่แสดงการปฏิบัติทางจิตใจโดยตรงจนถึงสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสว่าเป็นทางอันเดียวที่จะให้ก้าวล่วงความโศกความร่ำคร่ำครวญที่จะให้สิ้นความทุกข์โทมนัสที่จะให้บรรลุธรรมะที่พึงบรรลุจนถึงที่จะทำให้แจ้งพระนิพพานฉะนั้นสติปัฏฐานนี้จึงให้สำเร็จได้ทั้งสมถะทั้งวิปัสสนาแต่ในเบื้องต้นควรทำความเข้าใจให้สัมพันธ์ก่อนนะว่าจะเป็นกรรมฐานได้อย่างไรได้กล่าวแล้วว่าคำว่ากรรมฐานนั้นแปลว่าที่ตั้งของการงานคือที่ตั้งของการงานทางใจฉะนั้นในการปฏิบัติกรรมฐานเมื่อจะให้ใจมีกรรมฐานคือใจมีที่ตั้งก็จำเป็นที่จะต้องหาที่ตั้งไว้ให้ได้ไว้ให้ใจและก็ตั้งใจไว้ในที่นั้นที่ตั้งที่จะหาให้ใจตั้งไว้นั้นจะหาที่ไหนคือจะตั้งใจไว้ในที่ไหนถ้าจะตั้งใจไว้ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมะคือเรื่องต่างๆในภายนอกรูปเสียงเป็นต้นเหล่านั้นก็จะนำกิเลสเข้ามาสู่ใจใจก็จะประกอบด้วยกิเลสไม่ว่าเป็นกรรมฐานเพราะฉะนั้นเรื่องที่ตั้งของใจนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญจะต้องหาว่าจะตั้งใจไว้ในที่ไหนหรือว่าจะเอาอะไรเป็นที่ตั้งของใจในเรื่องนี้พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้ให้ตั้งใจไว้ที่ตัวของเราเองที่ตั้งของใจนั้นก็อยู่ที่ตัวของเราเองไม่ให้ไปตั้งไว้ข้างนอกต้องตั้งไว้ข้างในที่ตัวของเราเองที่เราเรียกว่าตัวของเราเองนั้นก็เป็นการพูดรวมๆเมื่อจำแนกออกไปก็คือตั้งไว้ที่กายที่เวทนาที่จิตและที่ธรรมะในตัวของเราเองคือทุกๆคนมีกายมีเวทนามีจิตและมีธรรมะอยู่ในตัวของเราเองอย่างบริบูรณ์กล่าวคือกายเมื่อกลับมาพิจารณาดูที่ตัวของเราเองดูข้างนอกเข้าไปข้างในตอนแรกก็จะพบกายกล่าวคือจะพบว่าตัวเราเองนี้มีกายการหายใจเข้าหายใจออกอยู่เป็นปกติอันจะขาดเสียไม่ได้ทั้งในเวลาตื่นอยู่ทั้งในเวลาหลับทั้งจะต้องมีอริยบทคือมีเดินมียืนมีนั่งมีนอนอริยบทใดอริยบทหนึ่งอย่างเช่นในบัดนี้ก็อยู่ในอริยบทนั่งนอกจากนี้ยังมีอริยบทย่อยๆเช่นมีการก้าวไปข้างหน้าถอยไปข้างหลังในเมื่อเดินมีการเลี้ยวมีการแลและมีการขูส่วนขาส่วนแขนดังที่นั่งอยู่นี้ก็ต้องมีการวางเท้าอยู่ในท่าที่นั่งโดยปกติและยังต้องมีอาการอย่างอื่นอีก
ทั้งรูปกายอันนี้ก็ประกอบด้วยอวัยวะอาการทั้งภายในทั้งภายนอกเช่นที่เป็นส่วนภายนอกก็มีผมขนเล็บฟันหนังที่เป็นส่วนภายในก็มีเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกดีไตหัวใจเป็นต้นอวัยวะร่างกายเหล่านี้เมื่อสรุปลงไปแล้วเป็นส่วนที่แข็งก็สมมุติเรียกว่าเป็นธาตุดินส่วนที่เอิบอาบก็สมมุติว่าเป็นธาตุน้ำส่วนที่อบอุ่นก็สมมุติเรียกว่าเป็นธาตุไฟส่วนที่พัดไหวก็สมมุติเรียกว่าเป็นธาตุลมเมื่อธาตุทั้งหลายยังคุมอยู่โดยปกติร่างกายก็เป็นปกติเมื่อธาตุทั้งหลายสลายเช่นว่าเมื่อธาตุลมดับลมหายใจเข้าลมหายใจออกร่างกายนี้ก็เป็นร่างกายที่ตายทิ้งไว้ไม่ช้าก็จะขึ้นพองและส่วนต่างๆก็จะสลายไปโดยลำดับในที่สุดก็จะเหลือแต่กระดูกและกระดูกนั้นในที่สุดก็จะผุป่นไปหมดเป็นอันว่าเดิมร่างกายนี้ไม่มีในที่สุดก็จะกลับไม่มีไปตามเดิมนี้เป็นส่วนกายเวทนาอันหนึ่งเมื่อกายยังมีชีวิตธาตุทั้งหลายยังคุมอยู่โดยปกติก็มีเวทนาคือความเสวยอารมณ์เป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้างเป็นกลางๆไม่ทุกข์ไม่สุขบ้างเช่นในทางกายประสาทก็รับรู้เย็นร้อนอ่อนแข็งเป็นต้นจิตอันหนึ่งเมื่อร่างกายยังคุมกันอยู่ธาตุทั้งหลายยังดำรงอยู่โดยปกติร่างกายนี้ก็เป็นที่อาศัยของจิตใจของทุกๆคนก็มีอาการต่างๆเป็นจิตใจที่มีราคะโทสะโมหะบ้างเป็นจิตใจที่ปราศจากราคะโทสะโมหะบ้างเป็นต้นธรรมอันหนึ่งเมื่อพิจารณาให้ลึกซึ้งเข้าไปอีกชั้นหนึ่งก็จะพบเรื่องทั้งหลายมีประจำอยู่ในจิตใจเพราะจิตใจจะต้องประกอบด้วยเรื่องต่างๆที่เป็นส่วนดีบ้างที่เป็นส่วนไม่ดีบ้างที่เป็นส่วนกลางๆบ้างเข้าหลักที่ว่ากุศลธรรมทั้งหลายเป็นกุศลอกุศลธรรมทั้งหลายเป็นอกุศลอัพยากตาธรรมทั้งหลายเป็นอัพยากตะธรรมทั้งหลายเป็นอัพยากริตะคือเป็นกลางๆล้วนมีอยู่ในจิตใจทั้งนั้นเป็นอันว่ากายเวทนาจิตธรรมนี้เองรวมกันเป็นตัวเราอยู่ในพระสูตรนี้ท่านสอนให้เอาส่วนเหล่านี้เองเป็นที่ตั้งของจิตใจให้ตั้งจิตใจไว้ในส่วนเหล่านี้แต่ในขั้นปฏิบัตินั้น ให้ตั้งจิตใจไว้เพียงในส่วนใดส่วนหนึ่งก่อนข้อว่าด้วยลมหายใจในข้อต้นก็คือให้ตั้งจิตใจไว้ในลมหายใจเข้าในลมหายใจออกคือมีสติกำหนดลมหายใจเข้ากำหนดลมหายใจออกลมหายใจเข้าลมหายใจออกนี้ก็มีอยู่ที่กายเป็นปกติแล้วแต่ไม่ได้กำหนดในการปฏิบัติก็ตั้งสติกำหนดอยู่ที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออกที่มีอยู่เป็นประจำนี้เองดังที่ท่านสอนไว้ในพระสูตรนี้ว่า
ตั้งกายตรงดำรงสติมั่นมีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออกคือแทนที่จะส่งใจไปในที่อื่นก็รวมใจมาไว้ให้อยู่ที่ลมหายใจเข้าหายใจออกนี้เท่านั้นมีสติอยู่ที่ลมหายใจเสมอคราวนี้ก็กำหนดให้ละเอียดลงไป หายใจเข้ายาวก็ให้รู้หายใจออกยาวก็ให้รู้หายใจเข้าสั้นก็ให้รู้หายใจออกสั้นก็ให้รู้ไม่ต้องบังคับหายใจลมหายใจคงหายใจอยู่โดยปกตินั่นเองเป็นแต่เพียงให้รู้เป็นอย่างไรก็ให้รู้อย่างนั้นไม่ต้องเกรงไม่ต้องบังคับปล่อยให้เป็นไปโดยปกติแต่ว่าให้รู้ต่อจากนี้ในพระสูตรสอนให้ศึกษาให้สำเนียกคือสำเนียกให้รู้กายทั้งหมดหายใจเข้าให้รู้กายทั้งหมดหายใจออกคือให้ขยายความรู้สึกตัวออกไปให้ทั่วถึงทั้งที่เป็นส่วนนามกายและทั้งที่เป็นส่วนรูปกายที่เป็นส่วนนามกายนั้นคือสติในขณะนี้เป็นอย่างไรจิตในขณะนี้เป็นอย่างไรความกำหนดในขณะนี้เป็นอย่างไรก็ให้รู้ตัวทั้งหมดในส่วนรูปกายนั้นรูปกายมีอริยบทอย่างไรเช่นว่านั่งอยู่อย่างไรเบื้องต้นแต่พื้นเท้าขึ้นมาถึงศีรษะเป็นอย่างไรเบื้องต่ำแต่ศีรษะลงไปเป็นอย่างไรก็ให้มีความรู้ตัวอยู่โดยตลอดเมื่อมีความรู้ตัวอยู่โดยตลอดทั้งรูปกายและทั้งนามกายต่อจากนี้ในพระสูตรก็สอนให้ศึกษาให้คือสำเนียกว่าจะผ่อนทำลมหายใจให้สงบหายใจเข้าจะผ่อนลมหายใจให้สงบหายใจออกความผ่อนทำให้ลมหายใจให้สงบนั้นไม่ใช่ความว่ากั้นใจก็คงหายใจโดยปกตินั่นเองแต่ว่าเมื่อกำหนดจิตให้ละเอียดเข้าลมหายใจก็จะละเอียดเข้าท่านแสดงว่าเมื่อจิตยังไม่สงบลมหายใจก็ย่อมหยาบแต่ว่าเมื่อจิตสงบเข้าลมหายใจก็จะละเอียดเข้าเองบางทีจนรู้สึกเหมือนไม่หายใจแต่ก็ไม่ต้องตกใจเพราะก็คงหายใจอยู่นั่นเองแต่เป็นแต่เพียงเกิดความสงบขึ้นเท่านั้นหลักปฏิบัติ4ข้อในการปฏิบัตินี้ให้มีอาตาปะคือความเพียรหมายความว่าให้มีความตั้งใจประกอบด้วยสัจจะคือความจริงเช่นตั้งใจไว้ว่าจะปฏิบัติเป็นเวลาเท่านั้นเท่านี้ก็ต้องปฏิบัติให้ครบตามที่ตั้งใจเอาไว้ไม่ทำเลาะและย่อหย่อนกลับหลอกเรียกว่าให้มีความเพียรแม้จะรู้สึกอึดอัดรำคาญอยากจะเลิกแต่เมื่อตั้งใจว่าจะทำก็จะต้องทำไปตามที่ตั้งใจไว้ให้จงได้เมื่อทำจริงเช่นนี้แล้วก็จะเกิดความราบรื่นขึ้นเองจึงต้องให้มีอาตาปะความเพียรคือทำจริงข้อนี้ข้อ1ข้อที่2ให้มีสัมปชัญญะ ความรู้ตัวคือให้มีความรู้อยู่เสมอตื่นอยู่เสมออย่าเผลอตัวให้หลับไปหรือดับไปถ้าหลับไปหรือดับไปสูญไปเช่นนี้แล้วก็ขาดสัพพัญญะ
คือความรู้การปฏิบัติกรรมฐานก็เหมือนกับเดินพลัดตกลงไปในเหวหรือในหลุมจะปล่อยให้ขาดความรู้ไปไม่ได้ต้องคุมความรู้อยู่ให้มั่นคงสัมปชัญญะคือความรู้นี้จึงเป็นประการที่สองให้มีสติคือความระลึกอยู่ที่ตั้งซึ่งกำหนดไว้นั้นให้แน่วแน่ไม่ปล่อยให้สติเลื่อนลอยไปในทางโน้นทางนี้แม้จะมีอารมณ์อื่นแวบเข้ามาซึ่งทำให้เกิดปิติหรือทำให้ตื่นเต้นก็ไม่หลงอยู่ในอารมณ์นั้นต้องกลับเข้ามาหาที่ตั้งซึ่งตั้งไว้ซึ่งได้ตั้งใจไว้เช่นเมื่อจะเอาลมหายใจเข้าออกเป็นที่ตั้งก็ต้องกลับมากำหนดอยู่ที่ลมหายใจเข้าออกนั้นทิ้งอารมณ์อื่นที่จะชักนำให้เขวไปเสียให้หมดถ้ามีสติอยู่ดังนี้ไม่มีโทษในการปฏิบัติโทษในการปฏิบัตินั้นอยู่ที่การปล่อยสติออกจากที่ตั้งส่งให้เลื่อนลอยไปกับอารมณ์ที่บังเกิดขึ้นเพลินไปกับอารมณ์นั้นถ้าปล่อยสติไปเช่นนั้นบ่อยๆแล้วก็จะทำให้เป็นคนมักจะเผลอใจลอยโทษอยู่ที่ตรงนี้จึงให้ตั้งสติไว้กับที่ตั้งนั้นให้แน่วแน่อย่าปล่อยให้หลุดลอยไปเพราะฉะนั้นความมีสติจึงเป็นข้อที่สามประการที่สี่กำจัดความยินดียินร้ายในโลกอันนี้ก็เป็นประการสำคัญคือเมื่อประสบอารมณ์ของกรรมฐานที่น่ายินดีก็ต้องคิดว่านั้นเป็นสัญญาหรือเป็นของหลอกทั้งหมดไม่ใช่ความจริงเมื่อประสบอารมณ์ของกรรมฐานที่น่ายินร้ายเช่นปรากฏนิมิตเป็นรูปต่างๆที่ทำให้ตกใจก็ต้องมีสติรู้ว่านั่นไม่ใช่ของจริงแต่เป็นของหลอกทั้งหมดไม่ไปยินดีไม่ไปยินร้ายในอารมณ์ที่ได้รับนั้นให้มีสติกลับมาคอยตั้งอยู่ในที่ตั้งเสมอกระชับอยู่กับที่อันนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้การปฏิบัติที่จะเกิดสมาธิตลอดจนถึงให้เกิดปัญญาก็จะดำเนินไปได้ด้วยดีฉะนั้นหลักทั้ง4ประการนี้จึงเป็นข้อสำคัญมากที่ผู้ปฏิบัติทุกคนจะทิ้งเสียไม่ได้ทิ้งเสียเมื่อใดก็เสียกรรมฐานและก็อาจจะเกิดโทษแต่ถ้ารักษาหลักทั้ง4ประการนี้ให้มั่นคงอยู่เสมอแล้วการปฏิบัติกรรมฐานไม่มีโทษมีแต่คุณและก็จะเจริญขึ้น5 สิงหาคม 2504ขอบคุณครับ